ขอไว้อาลัยให้กับเหล่าวิญญาณทั้งหลายที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้ธมโรยเคยเป็นพระราชฐานที่ประทับของสมเด็จพระนโรดมศรีหนุอดีตกษัตริย์แห่งประเทศกัมพูชาซึ่งพระองค์ได้เสด็จมาประทับในช่วงลี้ภัยทางการเมืองหลังจากที่มีการทำรัฐประหารเมื่อปีพ.ศ. 2513 พร้อมกับเหล่าทหารและประสบนิกรของพระองค์ที่จงรักภักดีในช่วงเวลาเมื่อ50 ปีก่อนเมื่อขึ้นมาด้านบนก้อนหินใหญ่ผมมองไปสุดลูกหูลูกตาก็จะเห็นเป็นประเทศกัมพูชาสถานที่แห่งนี้จึงถือว่าเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของบ้านพี่เมืองน้องของประเทศไทยเราเลย